สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทำรายงานที่8ครับสัญญาณไฟจราจรนะครับและอันดับแรกนะครับผมเราก็จะมาทำการนิ้วหน้ากระดาษแล้วก็เขียนซิมโบลกันเหมือนเดิมนะครับและเมื่อเราเขียนซิมโบลเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเราก็มาทำการเขียนแรดเดอร์กันต่อครับและเมื่อเราเขียนแรดเดอร์กันเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับต่อไปเราก็จะไปดูการต่อสายของวงจรนี้กันเลยนะครับ
เดี๋ยวนะ นี่ครับคือสายที่เราต่อเรียบร้อยแล้วครับสวัสดีครับนี่ผมจะมาส่งรายงานที่8นะครับไฟจราจรนะครับปรับเป็นแมนนวลนะครับกด PB1 ครับไฟจะติดเป็นแล้วก็รอทำตามที่เขียนครับต่อไปเป็นการปรับไปที่ออโต้นะครับวงจรก็จะทำงานไหลไปเรื่อยนะครับมันจะขี้เดียวเลยตอนช่วยมันก็ดีแต่พอมันจะขี้เดียวเลยใช่ทำไมผมจะเล่นด้วยแบบมึงแบบหมดไม่เล่นกับคนนี้ก่อนนั่นครับเราสามารถกดหยุดวงจรทั้งหมดด้วย PB2 ได้ครับถ้าปรับเป็นออโต้จะวนลูปไปเรื่อยๆครับขอบคุณครับ